สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่มินิ How to by นิมิ Nails ค่ะ และบันดาลใจในการทำเล็บวันนี้ก็คือ MV Butter ของ BTS นั่นเอง ซึ่งโทนสีเล็บที่เลือกในวันนี้เป็นโทนซัมเมอร์ในฉากลงยิ้มนั่นเอง ส่วนตัวแล้วคือชอบซีนนี้มากๆ ก็เลยออกแบบแล้วก็วาดออกมาจนได้เป็นลายนี้เลยค่ะ ทีนี้เราไปดูขั้นตอนการทำลงเล็บกันเลย